ภาพที่เห็นคือยายคำกำลังก้มลงเหนือร่างของเด็กน้อยที่แน่นิ่งไปแล้วลำไส้และเครื่องในถูกดึงออกมาพาดไว้บนตักยายคำเงยหน้าขึ้นมาพอดีเลือดสีข้นไหลซึมตามร่องฟันเธอกระตุกยิ้มให้ก้อยแล้วกระซิบด้วยเสียงแหบพร่าว่าเนื้อเด็กมันหวานอยากลองชิมสักคำไหมอีหนูก็ยกรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งหนีออกจากหอพักนั้นทันทีโดยไม่คิดจะกลับไปเอาข้าวของอีกเลยบทสรุปเช้าวันต่อมาชาวบ้านพบเพียงร่างของเด็กชายที่เสียชีวิตด้วยอาการไหลตายหมอลงความเห็นว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแต่ทุกคนในซอยนั้นรู้ดีว่าทำไมยายคำถึงดูผิวพรรณเต่งตึงและมีเรี่ยวแรงมากขึ้นผิดหูผิดตาและทำไมห้องเช่าห้องนั้นถึงถูกปิดตายตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา